อยากจะทำอะไรอย่างที่เคยคิดไว้แต่ทำไม่ได้ดังใจอยู่คนเดียวลำพังแต่ความหวังนั้นไว้ไม่นานในใจคงจะละอาถ้าหลายดวงใจช่วยกันฟันฝ่าอันหน้ากันมาแล้วร่วมใจหลายกำลังรวมแล้วก็ยิ่งใหญ่หากฝันจะไกลก็ไม่ท้อจับมือไว้แล้วไปด้วยกันเหมือนว่าไม่มีวันจะพากไปทำอะไรได้ดังฝันไปถ้าเราร่วมใจจุดหมายที่ฝันกันไว้ก็คงไม่เกินมือเราจะไปดวงดาวอาจจะไกลเกินไปหากเรานั้นคิดไว้คนเดียวอาจจะเจอทางไกลอาจจะดูคดเคี้ยวหากเดินไปคนเดียวจะหลงทางถ้าแม้มีเราช่วยกันทุกอย่างถึงแม้ทางไกลก็ไม่กลัวแม้บางทีทางนั้นจะมืดมัวอย่างน้อยมือเราจะกันไว้จับมือไว้แล้วไปด้วยกันเหมือนว่าไม่มีวันจะพากไปทำอะไรได้ดังฝันใฝ่ถ้าเราร่วมใจจุดหมายที่ฝันกันไว้ก็คงไม่เกินมือเราหมายที่ฝันกันไว้ก็คงไม่เกินมือเราเราเป็นกำลังใจให้คุณหมอแพทย์และพยาบาลเจ้าหน้าที่บุคลากรทางการแพทย์ทุกท่านนะครับ